เรื่องราวที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเสื้อยืดวินเทจบางตัวเนี่ยนะครับราคาเนี่ยก็แตะไปถึงแสนแล้วนะครับทำไมมันถึงแพงขนาดนี้อะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้คนนั้นยอมจ่ายได้เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการวิบากกรรมทอล์กโชว์เป็นรายการที่ผมเนี่ยจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่ผมกำลังสนใจอยู่ในณขณะนั้นนั่นเองนะครับและในวันนี้เรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงกันครับก็คือเสื้อยืดวินเทจหรือเสื้อยืดมือสองนั่นเองนะครับทีนี้ก่อนอื่นครับก่อนที่เราจะไปสู่เสื้อยืดวินเทจเนี่ยทีเนี้ยเราจะมาพูดถึงที่มาที่ไปก่อนนะครับว่าคำว่าเสื้อมือสองเนี่ยมันมาจากไหนผมก็แบบสงสัยเหมือนกันว่าทำไมมันมีเหตุการณ์อะไรทำไมอยู่ๆคนถึงให้ความสนใจหรือซื้อขายแลกเปลี่ยนกับเสื้อยืดมือสองที่เคยมีเจ้าของมาก่อนเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะฮะทีเนี้ยผมก็เลยไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็แน่นอนว่าหาในเว็บไซต์นะครับไม่ได้รู้ด้วยตนเองเนาะหลายๆเว็บเขาก็บอกมาว่านะครับมันเริ่มมาจากช่วงปี 2518 ถึง 2521 นะครับช่วงปีนั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่ว่าได้มีเหตุสงครามกลางเมืองนะครับของเมืองกัมพูชาเนาะและในช่วงขณะนั้นเองนะครับมันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างครับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เป็นล้านๆคนเลยนะครับก็บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเขาจะเรียกว่า Killing Field ซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมที่โหดร้ายมากๆนะครับเป็นอะไรที่สร้างความโศกเศร้าให้กับชาวกัมพูชารวมถึงคนทั้งโลกเลยก็ว่าได้นะครับหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับที่สิ้นสุดลงไปเนี่ยก็มีภาพที่ถูกเปิดเผยออกไปทั่วโลกเลยนะครับว่าภาพบรรยากาศของคนชาวกัมพูชาที่แบบลำบากยากแค้นนะครับไม่มีเสื้อผ้าใส่ไม่มีรองเท้าใส่แม้กระทั่งเครื่องนุ่งห่มต่างๆก็ไม่มีนะครับมันเป็นผลกระทบมาจากสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นมานั่นเองนะครับทำให้คนทั้งโลกนะครับให้ความสนใจแล้วก็ได้มีการบริจาคนะครับข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าอาหารต่างๆมาให้ชาวกัมพูชาได้ใช้กันนะครับเป็นการช่วยเหลือกันเนาะแต่ทีเนี้ยส่วนใหญ่ที่มาบริจาคกันนะครับก็จะเป็นของจากฝั่งตะวันตกตะวันออกอะไรแบบนี้ซึ่งสรีระเนี่ยแตกต่างกับชาวเอเชียอย่างเราแน่นอนโดยสิ้นเชิงนะครับดังนั้นเสื้อผ้าต่างๆก็ไซส์จะใหญ่คนชาวกัมพูชานะครับเขาก็ได้มีการเลือกไซส์ที่อันไหนที่ตัวเองใส่ได้ก็ใส่หรือเสื้อผ้าตัวไหนที่มันมีขนาดที่ใหญ่เกินไปนะครับเขาก็จะเอาเสื้อผ้าเหล่านั้นออกมาขายต่ออันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาขายให้ใครนะแต่เขาเขียนมาว่าเอามาขายเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเงินเพื่อทำการจับจ่ายใช้สอยประทังชีวิตนะครับแล้วเนี่ยก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการซื้อขายแลกเปลี่ยนเสื้อยืดมือสองเกิดขึ้นหลังจากนั้นผมไม่รู้ว่านานแค่ไหนนะครับก็มีพ่อค้าหัวใสคนหนึ่งมองเห็นถึงโอกาสครับการที่จะทำรายได้จากเสื้อผ้ามือสองนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ได้พัฒนาธุรกิจตรงนี้เป็นธุรกิจเรียกได้ว่าแบบระดับโลกเลยก็ว่าได้อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมหามานะครับส่วนใหญ่ผมก็จะเจอเหตุการณ์เนี่ยที่เขาอ้างอิงว่าเสื้อยืดมือสองจุดกำเนิดมันมาจากไหนมันก็ประมาณนี้ครับผมทีนี้ครับเรากลับมาที่เสื้อยืดวินเทจของเราต่อนะครับว่าเสื้อยืดวินเทจเนี่ยนะครับมันคืออะไรคำว่าวินเทจเนี่ยจริงๆตามหลักพจนานุกรมเนี่ยมันแปลว่าเหล้าองุ่นมันเกี่ยวข้องกับเสื้อยืดหรืออะไรได้ยังไงนะมันเหมือนเป็นการเปรียบเทียบการหมักไวน์ครับยิ่งนานยิ่งอร่อยที่จะต้องแบบมีอายุมากกว่าเก่าแก่มากกว่า20ปีมันเหมือนจะเป็นช่วงเวลาการหมักการบ่มที่พอดีอะไรเงี้ยครับรสชาติไวน์ถึงจะดีเยี่ยมนะดังนั้น20ปีตรงเนี้ยเขาก็เลยได้เอาหลักการตรงเนี้ยครับมาเป็นตัวชี้วัดกับสิ่งของต่างๆด้วยนะครับว่าของชิ้นไหนมีอายุครบเกิน20ปีขึ้นไปสิ่งนั้นก็คือสามารถเรียกได้ว่าของชิ้นนั้นเป็นของวินเทจได้นะครับซึ่งในวงการวินเทจเนี่ยนะครับก็มีอะไรที่แบบหลากหลายมากๆไม่ได้ว่าจะมีแค่เสื้ออย่างเดียวนะมันจะมีพวกเฟอร์นิเจอร์รองเท้าเสื้อผ้านาฬิกาพวกสแตมป์อะไรแบบนี้ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นของสะสมได้เนาะถ้ามีอายุถึง20ปีนะครับเขาก็จะเรียกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของวินเทจแล้วสรุปง่ายๆสั้นๆครับถ้าพูดถึงเสื้อยืดของเรานะครับถ้าเสื้อยืดตัวไหนมีอายุถึง20ปีขึ้นไปนะครับเท่ากับว่าเรียกได้ว่าเสื้อตัวนั้นเป็นเสื้อวินเทจได้แล้วนั่นเองทีนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องลักษณะของเสื้อยืดวินเทจกันนะครับว่ามันมีจุดสังเกตตรงไหนบ้างที่สามารถจะประเมินได้ว่าเสื้อตัวนี้วินเทจหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผมก็จำแนกออกมาประมาณ 5-6 หัวข้อแล้วกันซึ่งหัวข้อแรกครับจะเป็นในเรื่องของเนื้อผ้าจดโพยไว้อยู่จะได้รู้ว่าพูดถึงไหนแล้วนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์เยอะขนาดนั้นนะครับประสบการณ์ที่ผมได้เจอเสื้อเก่าๆที่สุดเนี่ยก็จะเป็นช่วง80นี่ถือว่าเก่าที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับดังนั้น
ผมก็อาจจะไม่รู้ว่า70มันเป็นยังไงนะครับในช่วงของ80เนี่ยหรืออาจจะรวมไปถึง70นะครับก็จะมีการผลิตเนื้อผ้าที่เป็นเนื้อผ้าแบบผสมกันเป็นผ้าคอตตอน 50% และผ้าโพลีเอสเตอร์อีก 50% หรือบ้านเราจะเรียกกันว่าผ้า50-50ผ้าบางอะไรแบบนี้นะครับมันก็คืออยู่ในหมวดเดียวกันนั่นแหละซึ่งเนื้อผ้าเนี่ยก็จะคือนิ่มบางเบาใส่สบาย70ก็รู้สึกจะอารมณ์ประมาณนี้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจเนาะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับผมหลังจาก80เสร็จเรียบร้อยเนี่ยจากผ้า50-50ใช่ไหมครับช่วง90เนี่ยก็เริ่มมีการผลิตเนื้อผ้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นใช้คำว่าส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าคอตตอน 100% บ้านเราแน่นอนก็พูดสั้นๆว่าผ้าร้อยเนื้อผ้าจะมีความหนาถึงหนาที่สุดอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเนื้อผ้าคร่าวๆนะครับในส่วนหัวข้อต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของป้ายคอเสื้อในส่วนของป้ายคอเสื้อนะครับผมแนะนำว่าจริงๆแล้วอาจจะต้องศึกษากันเยอะพอสมควรนะครับเนื่องจากมันค่อนข้างมีหลากหลายยี่ห้อนะครับเพราะว่าเสื้อบางยี่ห้อครับบางรุ่นบางปีเนี่ยเสื้อยี่ห้อนี้จะผลิตแค่รูปแบบนี้เท่านั้นนะครับยกตัวอย่างนะให้เห็นภาพอย่างเช่นเสื้อของผมตัวเนี้ยป้ายคอเสื้อยี่ห้อเนี้ยผลิตแต่เสื้อเปล่าๆแต่ทำไมเราไปเห็นที่ตลาดเฮ้ยทำไมยี่ห้อนี้ป้ายนี้ทำไมเป็นลายสกรีนแบบเป็นลายวงดนตรีบ้างล่ะภาพยนตร์บ้างล่ะเป็นลายการ์ตูนบ้างล่ะอันนี้มันเป็นการประเมินเบื้องต้นได้นะแต่ไม่ได้ว่าแบบชี้ขาดได้ขนาดนั้นว่าเสื้อตัวนี้ปลอมเสื้อตัวนี้แท้อะไรอย่างเงี้ยนะครับป้ายคอนะครับมันก็จะมีหลากหลายยี่ห้อไม่ว่าจะเป็น Hanes ผมรู้สึกฝรั่งเรียก Hanes นะมี Anvil Onetta Foot of the Loom Skin Starโอ้ยหลายอย่างเลยนะครับจากนั้นนะครับการทำป้ายคอตรงเนี้ยมันก็เริ่มได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงปี 2000 อาจจะเป็น 2009 2008 อันนี้ผมไม่รู้เนาะป้ายคอเสื้อเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนมาเป็นการเป็นสกรีนที่คอผมจะยกตัวอย่างเสื้อตัวนี้นะครับเสื้อวงคิสเนาะเสื้อตัวนี้เป็นปี 2000 ละเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นป้ายปั๊มคอแบบนี้เลยนะครับก็คือเป็น Official แหละครับแต่ว่าเป็นลายที่ทำผลิตขึ้นมาในช่วงปี 2000 เนาะอันนี้ก็จะผลิตในช่วงปี 2016 นะครับก็ยุคก่อนๆก็จะยังมีป้ายคอเสื้อถามว่าปัจจุบันยังมีอยู่ไหมก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มเป็นปั๊มคอหมดละหัวข้อถัดมานะครับเราพูดถึงเรื่องการทำป้ายคอไปแล้วนะครับทีนี้เรามาพูดถึงการตัดเย็บกันบ้างนะครับคือจากประสบการณ์ที่ผมเคยเปิดกระสอบเนาะเคยไปสับราวเคยไปประมูลแล้วได้เสื้อมาแล้วได้สัมผัสผ้าต่างๆนานาเนี่ยก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นวินเทจหรือปี 2000 ก็ตามนะครับการตัดเย็บผมก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรนะครับการเก็บขอบชายผ้าการเก็บขอบชายแขนเสื้อก็จะเป็นการสอยตะเข็บแบบตะเข็บเดี่ยวลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับสังเกตเห็นไหมครับว่าจะเป็นการสอยเป็นเส้นๆเลยเป็นแบบเส้นเดี่ยวและปัจจุบันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเย็บแบบตะเข็บคู่ทุกคนนะตอนนี้ถ้าเกิดใส่เสื้อณปัจจุบันเนี่ยลองดูที่แขนเสื้อตัวเองนะครับมันก็จะเป็นตะเข็บคู่ที่มันจะเป็นได้วิ่งไปขนานคู่กันเลยนะฮะตามภาพแบบนั้นเลยทีเนี้ยหลายๆคนก็จะถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเสื้อตัวไหนที่เราเห็นตัวเนี้ยเป็นตะเข็บเดี่ยวตัวนั้นคือวินเทจเลยใช่ไหมผมก็ตอบอย่างนี้ละกันนะครับว่าอาจจะไม่ใช่ทุกตัวเสมอไปนะครับเพราะว่ามันจะมีบางแบรนด์เหมือนกันที่ยังใช้กลิ่นอายของการตัดเย็บแบบในอดีตนะครับก็ไปหากันเอานะครับเป็นแบรนด์อะไรก็ผมกลัวเขาจะฟ้องผมไงในทางเดียวกันถามว่าแล้วในอดีตเนี่ยมีแต่ตะเข็บเดี่ยวเหรอไม่มีตะเข็บคู่เหรอมันก็ไม่เสมอไปเหมือนกันเนาะเพราะอย่างเสื้อตัวนี้นะครับเป็นเสื้อยุค 80 เห็นไหมผ้าบางเชียเห็นทะลุถึงสกรีนด้านหลังเลยชื่อคนเดนนิสนะครับคือตรงแขนเสื้อนะครับอันนี้อาจจะไม่เห็นเนาะตรงแขนเสื้อเนี่ยมันเป็นตะเข็บเดี่ยวแต่ชายเสื้อด้านล่างเนี่ยมันเป็นตะเข็บคู่ครับถ้าเป็นภาษาคนขายก็เดี่ยวบนล่างคู่อะไรแบบนี้นะฮะผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่เสมอไปเนาะเพราะบางทีมันก็จะเป็นแบบมันก็จะมีบ้างนะครับที่เป็นตะเข็บคู่ผมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลของมันคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะต้องเป็นในเรื่องของประสบการณ์อีกเช่นกันนะครับเพราะในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าผมอาจจะเจอดีเทลอะไรที่หลากหลายกว่านี้นะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับส่วนใหญ่นะก็จะเย็บการเก็บชายขอบผ้าก็จะเป็นแบบตะเข็บคู่กันหมดแล้วนะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นในเรื่องของความแข็งแรงทนทานกว่าแต่ผมก็รู้สึกว่าตะเข็บเดี่ยวมันก็แข็งแรงของมันเหมือนกันนะพอสมควรนะครับทีนี้ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นๆเนี่ยเรื่องของการตัดเย็บของป้ายคอนะฮะช่วง 80 ในการเย็บคอเสื้อลักษณะมันก็จะเป็นแบบเนี้ยเหมือนจะเป็นเหมือนแบบเย็บเหมือนชุยๆหน่อยนะครับแต่จริงๆมันโอ้โหมัดแน่นเลยส่วน 90 มันก็จะเป็นอีกแบบนึงคือส่วนใหญ่นะผมใช้คำว่าส่วนใหญ่จะเย็บเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคนบอกว่าผมมีเสื้อ 80 แต่มันไม่ได้เย็บแบบนี้มันใช่หรือเปล่ามันก็อาจจะมีการเย็บที่หลากหลายเนาะเพราะว่าแต่ละยี่ห้อก็คงจะมีเอกลักษณ์ในการเย็บของตัวเองนะครับแต่ผมสังเกตว่าส่วนใหญ่ป้าย 80 เนี่ยมันจะเย็บอะไรประมาณนี้แหละ
แต่ถามว่าเคยเจอไหมที่เป็นแบบซับคอเหมือน90ก็มีเหมือนกันต่อมานะครับจะเป็นสิ่งที่เราสามารถจะประเมินได้อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือรูปทรงเสื้อครับเท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยช่วงยุค70 80อะไรแบบนี้ครับลักษณะรูปทรงของเสื้อเนี่ยก็จะเป็นเสื้อแบบเรียวๆนะครับลำตัวยาวๆแขนเต๋อๆนะครับเพราะยุคนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะชอบแต่งตัวกันแบบเอาเสื้อชายเสื้อทับในกางเกงนะครับมันจะเหมือนแบบสไตล์ฮิปปี้นะครับในยุคนั้นมาดูรูปทรงของเสื้อยุค90กันบ้างนะครับรูปทรงก็จะดูกว้างๆใหญ่ๆนะครับอาจจะมาจากการได้รับอิทธิพลของวงการฮิปฮอปต่างๆนะครับในยุคนั้นเนาะและปลาย90ก็เริ่มมีการตัดเย็บตะเข็บคู่เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันไม่ใช่ตะเข็บเดี่ยวเสมอไปนะครับในการที่จะเป็นเสื้อวินเทจนะบางรุ่นบางตัวบางยี่ห้อบางป้ายเย็บเป็นตะเข็บคู่แต่อยู่ในยุค90ก็มีเหมือนกันนะครับทีนี้นะครับผมก็อยากจะพูดถึงในเรื่องของการตอกปีนะครับการตอกปีตรงนี้ผมจะบอกอย่างนี้ครับว่ามันก็เป็นการประเมินเบื้องต้นได้ว่าเสื้อตัวนี้ผลิตในช่วงปีไหนแต่การตอกปีก็ต้องดูดีๆครับเพราะบางทีเนี่ยมันเป็นการตอกปีของการจดลิขสิทธิ์ลวดลายนั้นๆบางทีเสื้ออาจจะผลิตในช่วง80แต่เสื้อตัวนั้นดันตอกปี1967สมมุตินะครับบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าตัวนี้มันเป็น80หรือ60อะไรเงี้ยบางคนเห็นตอกปี60ก็บอกเลยเสื้อตัวนี้60มันก็คงไม่ใช่บางทีมันเป็นเพราะเสื้อตัวนี้ผลิต80จริงแต่เอาลายของช่วงที่เขาจดลิขสิทธิ์เนี่ยในช่วงปี67เนี่ยเอามาผลิตใหม่อะไรแบบนี้ครับอันนี้ก็ต้องดูดีๆเนาะเรื่องของตอกปีนะครับแล้วถามว่าเสื้อวินเทจทุกตัวเนี่ยจำเป็นไหมครับที่จะต้อง made in USA ผมก็ตอบได้อย่างนี้เลยครับว่าไม่จำเป็นในช่วงปลาย90เนี่ยมันจะมีการย้ายฐานผลิตนะครับกระจายฐานผลิตออกไปในหลายๆประเทศนะครับคนอาจจะเห็นว่าเขาบอกเป็นเสื้อปี90ปี97 98 99แต่ทำไม made in Mexico make in นู่นนี่นั่นมันเป็นเพราะเขาได้ย้ายกระจายฐานผลิตออกไปคือจริงๆมันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเล่นเป็นของอเมริกาอย่างเดียวนึกออกไหมครับมันก็จะมีหลายๆประเทศครับเสื้อวินเทจญี่ปุ่นอังกฤษมันมีหลากหลายมากๆเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะว่าเสื้อวินเทจจะต้อง made in USA เท่านั้นนะครับแต่เพียงแค่ว่าคนที่นิยมเล่น USA นะผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะนะครับตอนนั้นอิทธิพล USA เนี่ยมันมีอิทธิพลต่อโลกเยอะมากนะครับเพลงเราก็ฟังของเขาหนังเราก็ดูของเขาการ์ตูนเราก็ดูของเขาอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยคนอินกับ USA เป็นส่วนใหญ่นะสำหรับผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเหตุผลเนี้ยก็ได้นะครับรูปทรงของเสื้อของ USA นะอันนี้เป็นสิ่งที่สามารถสังเกตได้แบบเบื้องต้นเลยนะครับ USA นะครับในการผลิตเสื้อแต่ละตัวเนี่ยเขาจะผลิตทอมาทั้งตัวเลยมันจะไม่มีตะเข็บต่อกันเลยนะครับจะทำเป็นทรงกระบอกเลยดังนั้นเสื้อ USA ส่วนใหญ่มันจะไม่มีตะเข็บด้านข้างนะครับอย่างเช่นเสื้อตัวเนี้ยเห็นไหมด้านข้างจะไม่มีรอยเย็บเลยนะครับมันจะทอเป็นกระบอกจากนั้นก็เอามาต่อแขนทำคอเย็บขอบแค่นั้นเองพ่อค้าก็จะบอกว่าตะเข็บเดียวบนล่างไม่ข้างไอ้คำว่าไม่ข้างก็คือไม่มีตะเข็บข้างนะครับหัวข้อต่อมาจะเป็นในเรื่องของการสกรีนครับการสกรีนของยุคก่อนๆเนี่ยก็ถือว่าแตกต่างนะกับในปัจจุบันนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเน้นในเรื่องของปริมาณและความรวดเร็วเนาะยุคนี้นะครับอาจจะเน้นไปเป็นดิจิตอลเป็นหลักนะแต่ซึ่งเมื่อก่อนในการสกรีนของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบปาดบนบล็อกสกรีนเลยหลายๆคนอาจจะเคยเห็นเนาะจริงๆปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะหลายๆร้านก็ยังใช้แบบเป็นบล็อกสกรีนอยู่แต่ทีเนี้ยในเรื่องของกลิ่นอายในเรื่องของโทนสีภาพกราฟิกผมสัมผัสได้ถึงความต่างนะครับระหว่างอดีตกับปัจจุบันเนาะความคมชัดความเหลื่อมของการสกรีนแต่ละเลเยอร์เราก็จะเห็นนะครับตำหนิเล็กๆน้อยๆมันเป็นความคลาสสิกของมันในตัวนะครับยุค90เนี่ยก็จะเริ่มมีการปริ้นแบบเวอร์วังอลังการนะครับพอยุคฮิปฮอปเนี่ยมันจะต้องแบบฉูดฉาดกราฟฟิตี้นิดนึงมันจะต้องเป็นลายใหญ่ๆเลยนะฮะหรือเราจะเรียกกันว่า Overprint ที่คนไทยเรียกกันนะครับแล้วเราก็ไปย่อกันเป็น OVP ที่พ่อค้าแม่ค้าตั้งขายเสื้อตัวนี้ OVP แต่ผมขอเพิ่มเติมนิดนึงเนาะภาษาอังกฤษจริงๆเนี่ยเขาจะเรียกเสื้อลักษณะเหล่านี้ว่า All Overprint หรือย่อว่า AOP นะครับหากใครยังไม่ทราบจริงๆอันนี้ผมไม่ได้ตำหนิใครนะครับตัวผมเองผมพูดกับเพื่อนผมพูดกับพ่อค้านู่นนี่นั่นผมก็เรียกว่า Overprint เหมือนกันถ้าจะขายชาวต่างชาติก็ให้พูดคำว่า All Overprint หรือ AOP ทีเนี้ยพูดมาเยอะขนาดนี้แล้วนะครับถามว่าผมเนี่ยเคยพลาดไหมก็ตอบได้อย่างมั่นใจเลยว่าเคยช่วงที่ผมเริ่มเข้ามาสนใจเสื้อยืดวินเทจใหม่ๆเนี่ยผมไปเดินตลาดนัดแห่งหนึ่งผมไปเห็นเสื้อตัวหนึ่งครับแล้วเป็นเสื้อโอเวอร์ปรินท์ด้วยผมเห็นแล้วหุ้ยสวยว่ะผ
ผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะตอนที่ผมเริ่มชอบเสื้อยืดวินเทจใหม่ๆผมมักจะชอบลายโอเวอร์พิ้นเป็นพิเศษผมไม่รู้ทุกคนเป็นหรือเปล่านะอันนี้ลองแชร์กันนิดนึงนะฮะเราก็เลยไปถามพ่อค้าแม่ค้าร้านนั้นผมก็เลยถามด้วยความใส่กิ้งเลยนะด้วยความที่เราไม่มีข้อมูลอะไรเลยครับไปแบบใสๆใจล้วนๆนะครับก็ถามว่าพี่ตัวนี้มันเป็นของแท้ไหมครับผมมือใหม่มากครับพี่เราก็ได้คำตอบมาว่าอุ้ยแท้น้องตัวเนี้ย OVP ลายเต็มตัวหายากมากลายเนี้ยพี่ขายให้น้องเลยถ้าน้องเอานี่พี่ให้เป็นพิเศษเลยพอจัดมาปุ๊บเราก็แบบมีการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะเพราะเราเป็นพวกหัวทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้ครับเราก็แบบมาหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเราเริ่มเห็นความแตกต่างระหว่างเสื้อที่เราซื้อกับเสื้อของแท้ที่อยู่ในเว็บไซต์ที่เราหาข้อมูลอยู่ทีนี้ก็เลยเอาแล้วแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าเสื้อตัวนั้นปัจจุบันผมได้ขายให้กับชาวต่างชาติคืนไปแล้วนะครับแต่ผมบอกเขาทุกอย่างว่าเสื้อตัวนี้มันเป็นของปลอมเขาโอเคเขาเซเยสเขาไม่ติดอะไรนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยเจอเหตุการณ์เนี้ยเราก็เริ่มมีการศึกษาเพิ่มมากขึ้นเนาะทำให้เราพอที่จะมองออกได้บ้างแล้วนะครับดังนั้นเวลาผมไปซื้อเสื้อถ้าเราได้สัมผัสก่อนนะก่อนที่เราจะเสียเงินเนี่ยถ้าผมสัมผัสแล้วมีความรู้สึกอะไรเงี้ยผมก็จะไม่เอาแค่รู้สึกว่าไม่น่าใช่มั้งเมื่อไหร่เนี่ยผมจะแขวนคืนทันทีต่อให้ท้ายที่สุดเสื้อตัวนั้นจะเป็นของแท้ก็ตามนะเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่อยากที่จะไม่สบายใจที่จะซื้อกลับมาแล้วเราไม่สบายใจอยู่อย่างนั้นอะแล้วไปหาข้อมูลถ้ามันหาไม่เจอก็ยังไม่สบายใจค้างคาอยู่งั้นก็เลยเอาไว้อย่างนั้นดีกว่าต่อมานะครับอะไรครับที่มันทำให้มันเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาของเสื้อเนี่ยมันแพงหรือถูกลงหลักง่ายๆดีมานด์กับซัพพลายถ้าของมันมีน้อยแต่ความต้องการเยอะของมันก็ราคาแพงแต่ในทางกลับกันของมันมีจำนวนมากแต่ความต้องการน้อยแน่นอนครับมันก็ต้องถูกลงอันนี้มันเป็นเรื่องกลไกของราคามันเป็นธรรมดาทีเนี้ยแล้วอะไรที่ทำให้คนถึงยอมจ่ายอันนี้ผมสันนิษฐานเอาเองนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเพราะเขาเกิดความชื่นชอบในตัวเสื้อนั้นๆอาจจะเป็นทำให้ล้ำลึกถึงอดีตได้หรือเป็นคนที่ฟังเพลงหรือรับชมภาพยนตร์หรือดูอะไรแบบเนี้ยหรือเคยผ่านประสบการณ์ในช่วงเหล่านั้นมาแล้วพอมาเจออย่างเงี้ยก็อยากจะซื้อเก็บสะสมบางคนเนี่ยก็คือซื้อเพื่อเอามาลงทุนนะฮะอย่างตัวผมเองนะก็เป็นทั้งชื่นชอบเก็บสะสมแล้วก็ลงทุนด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็ต้องซื้อมาทำคอนเทนต์เสร็จก็ต้องเอามาขายเสร็จเอาเงินตรงนั้นก็มาทำคอนเทนต์ใหม่เหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นเองนะครับเคยเห็นคนตั้งคำถามอันนี้ขอพูดตรงๆนะอันนี้อย่าดราม่ากันนะครับอันนี้ผมเห็นมาเอาขยะมาขายเศษขยะมาทำราคาแพงพวกโง่เท่านั้นแหละที่จะซื้อผมว่ามันก็ไม่ควรมองอย่างนั้นอ่ะมันไม่ควรที่จะไปดูถูกกันนะเนาะความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอ่ะเรายอมจ่ายในสิ่งที่เราชอบมันก็คงไม่ผิดมันพูดยากจริงๆเนาะเหตุการณ์นี้นะบางคนก็มองว่าโหทำคลิปเปิดกระสอบเห็นหลายๆคนเนี่ยต้นทุนตกต่อตัวเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่เองนี่หว่าแต่ทำไมมาขายแพงจังขายโอเวอร์อันนี้เอาความคิดเห็นส่วนตัวของผมก่อนเนาะหรือถ้าคนอื่นๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ข้างล่างเอาละกันว่ารู้สึกยังไงนะครับกับคำถามเหล่านี้ปัจจัยแรกที่ผมมองก็คือสิ่งที่เราเห็นในคลิปเราอาจจะเห็นว่าเขาเนี่ยเจอเสื้อได้ง่ายมากเดี๋ยวก็เจออะไรแบบนี้ครับสิ่งที่เราเห็นมันคือปลายทางแล้วแต่รู้หรือไม่ว่ามันมีสิ่งที่เขากำลังสูญเสียอยู่เช่นเวลาที่สูญเสียไปค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่สูญเสียไปรวมถึงโอกาสในการที่จะค้นหาเสื้อนั้นๆเจอบางทีผมเนี่ยเดินทางเพื่อที่จะไปหาเสื้อปรากฏว่าวันนั้นไปก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลยเสียค่าน้ำมันไป300ฟรีๆค่าอาหารนี่ล่ะผมไปหาทั้งวันคนไปที่เดียวกันแต่แน่นอนว่าจะได้เสื้อที่แตกต่างกันเปิดกระสอบได้แบบนี้แล้วคนอื่นๆก็จะได้แบบนี้เหมือนกันมันก็คงไม่ใช่เอาเป็นว่าคนที่ตั้งคำถามแบบเนี้ยเขาผิดไหมก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะคิดนะในส่วนของพ่อค้าแม่ค้ากันเองอย่างพวกเรากันเองก็ไม่จำเป็นต้องโต้ตอบอะไรนะครับถ้าเขาไม่เข้าใจพูดยังไงเขาก็ไม่เข้าใจประเด็นนี้มันพูดยากจังวะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเสื้อยืดวินเทจที่ผมเนี่ยแชร์ประสบการณ์เนาะเป็นการเล่าออกมาจากสิ่งที่ผมได้เจอนะครับอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ผมหาข้อมูลมาเพิ่มเติมด้วยแหละจากอินเทอร์เน็ตต่างๆเนาะแต่ว่าถ้าข้อมูลตรงไหนมันผิดถูกอะไรยังไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับคอมเมนต์กันได้นะครับว่าส่วนไหนที่ผมรู้สึกว่าผมพูดผิดในช่วงนี้จริงๆมันต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากให้ทุกคนนั้นมาช่วยแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับใครที่เห็นเสื้อที่อยู่ณตอนนี้นะสนใจหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยก็สามารถทักไปที่ IG นะครับ Noxious Stuff ได้เลยนะครับคือผมมีงานประจำเสาร์อาทิตย์ก็แทบจะไม่มีเวลาเพราะมานั่งทำคอนเทนต์บ้างไปหาของบ้างอะไรเงี้ย
ผมก็เลยยังไม่มีเวลาที่จะถ่ายรูปเลยสำหรับคนที่มีเสื้อไมเคิลแจ็คสันที่เป็นวินเทจหรือเสื้อกาฟิลที่เป็นวินเทจรวมถึงบัตรคอนเสิร์ตที่ไมเคิลแจ็คสันมาเมืองไทยถ้าใครมีนะติดต่อ DM มาที่ IG ผมทีนะมีงบประมาณผมก็จะจัดนะครับเพราะผมต้องการเก็บเสื้อไมเคิลกับเสื้อกาฟิลนะผมชอบเนี่ยเห็นข้างหลังไว้เนี่ยกาฟิลเนี่ยยังไงนะครับขอให้ทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับมีตรงไหนติชมกันได้ตอนหน้าอยากฟังเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่อุตส่าห์รับชมจนจบคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพสำหรับวันนี้สวัสดีครับ